Nous sommes dans un temps aujourd'hui qui est de résister. Et nous sommes dans un temps, et c'est celui que j'assume, qui consiste à dire, si la Russie continuait son escalade, si la situation devait se dégrader, nous devons être prêts, et nous serons prêts. Et pour être prêts, et nous serons prêts, et nous serons prêts à prendre les décisions qui s'imposent pour que la Russie ne gagne jamais. Raison pour laquelle vous avez... หลังจากที่ทีวีฟรานซ์ 24 เผยแพร่บทสัมภาษณ์ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสช่วงหนึ่งมาครงกล่าวถึงสงครามในยูเครนว่าหากท้ายที่สุดแล้วรัสเซียเป็นฝ่ายชนะเครดิตความน่าเชื่อถือทั้งหมดของยุโรปจะเหลือศูนย์และหากสงครามขยายวงกว้างเข้ามาในยุโรปต้องโทษรัสเซียขณะเดียวกันมาครงก็เรียกร้องยุโรปอย่าขีดเส้นแดงเกี่ยวกับสงครามในยูเครนเนื่องจากจะยิ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอต่อทำเนียบเครมลินและจะยิ่งเป็นการกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียเดินหน้าในสงครามยูเครนมาครงกล่าวว่ารัสเซียถือเป็นฝ่ายตรงข้ามโดยเลี่ยงใช้คำว่าศัตรูหรือปรปักษ์อย่างไรก็ตามผู้นำฝรั่งเศสยืนยันไม่เคยมีความคิดทำสงครามโดยตรงกับอีกฝ่ายแต่สงครามครั้งนี้ยุโรปไม่สามารถอยู่เฉยแล้วปล่อยให้รัฐบาลมอสโกเป็นฝ่ายชนะได้ Et si la Russie gagne cette guerre, la crédibilité de l'Europe sera réduite à zéro. Quelle serait la crédibilité sur notre sol d'une puissance, l'Union européenne, de ses membres qui auraient laissé faire cela? La sécurité des Européens, quelle serait-il? Nous sommes dans un temps aujourd'hui qui est de résister. Et nous sommes dans un temps, et c'est celui que j'assume, qui consiste à dire, si la Russie continuait son escalade, si la situation devait se dégrader, nous devons être prêts, et nous serons prêts. Et pour être prêts, et nous serons prêts, et nous serons prêts à prendre les décisions qui s'imposent pour que la Russie ne gagne jamais. Raison pour laquelle vous avez... กระนั้นเองเว็บไซต์ท็อปวอลก็ได้เผยแพร่รายงานจากหนังสือพิมพ์เลอมองของฝรั่งเศสที่กล่าวถึงความทะเยอทะยานที่มีมาอย่างยาวนานของประธานาธิบดีมาครงที่จะส่งกองทหารเข้าไปยังยูเครนตามรายงานดังกล่าวทางการฝรั่งเศสกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการส่งทหารไปยังยูเครนโดยเป้าหมายสำคัญของมาครงนั่นก็คือโอเดสซารายงานเผยว่ามาครงได้กล่าวไว้ระหว่างการสนทนาแบบปิดที่พระราชวังเอลิเซ่เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยประกาศถึงความตั้งใจที่จะส่งกองทัพฝรั่งเศสไปยังเมืองชายฝั่งแห่งนี้เลอมองอ้างคำพูดของประธานาธิบดีฝรั่งเศสว่าไม่ว่ายังไงปีหน้าฉันจะต้องส่งคนไปโอเดสซาต่อมาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์มาครงก็ได้ประกาศต่อสาธารณะถึงความเป็นไปได้ในการส่งกองกำลังทหารไปยังยูเครนและในวันที่ 8 มีนาคมระหว่างการหารือเกี่ยวกับข้อเสนอนี้กับผู้นำพรรคฝ่ายค้านเขาย้ำว่าพร้อมที่จะทำเช่นนี้อีกหากแนวหน้าย้ายไปที่เคียฟหรือโอเดสซาหนังสือพิมพ์ยังรายงานด้วยว่าผู้นำชาวยุโรปหลายคนถึงกับตกตะลึงกับคำพูดของมาครงแต่จนถึงขณะนี้ความคิดดังกล่าวพบเฉพาะในประเทศแถบบอลติกขนาดเล็กเท่านั้นขณะที่พันธมิตรหลักของนาโต้กำลังปฏิเสธแนวคิดเรื่องการมีส่วนร่วมทางทหารโดยตรงในความขัดแย้งของยูเครนโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าชาวฝรั่งเศสมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ของมาครงขณะที่เพจดังอย่างเจาะลึกตะวันออกกลางก็ได้โพสต์ให้ข้อมูลว่าคนนึกว่าเป็นจักรพรรดินโปเลียนมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสระบุว่าอีกไม่นานเราจะส่งกำลังพลไปช่วยยูเครนในเมืองท่าโอเดสซาเพื่อหยุดทัพของรัสเซียขณะที่ยังมีเกษตรกรชาวฝรั่งเศสจำนวนมากที่ออกมาประท้วงรัฐบาลที่หนุนหลังยูเครนต่อมายังระบุอีกว่าฝรั่งเศสกล่าวส่งทหารตรึงยูเครนมีขาวสวนส่งนุกจิ๋วประจำเบลารุสสงครามโลกครั้งที่ 3 รำไรทั้งนี้ BBC และ RT รายงานว่านายกรัฐมนตรีเมเทอร์เฟเดริกสันผู้นำหญิงของเดนมาร์กออกมาประกาศแผนปฏิรูปกองทัพโดยมีคำสั่งให้กระทรวงกลาโหมเกณฑ์ทหารหญิงเป็นครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับรัสเซียและให้เหตุผลว่าเพื่อความเท่าเทียมทางเพศนอกจากนี้ก็มีคำสั่งให้ขยายระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพจาก4 เดือนเป็น11 เดือนทั้งชายและหญิงโดยจะเริ่มบังคับใช้ในอีก2 ปีข้างหน้าซึ่งก็คือ 2569 ทั้งนี้เดนมาร์กเปิดรับทหารอาสาที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วแต่ในอีก2 ปีจะเป็นการบังคับเกณฑ์ทหารเดนมาร์กถือเป็นประเทศที่3ในกลุ่มประเทศยุโรปที่จะมีกฎหมายเกณฑ์ทหารหญิงตามหลังนอร์เวย์และสวีเดนที่มีการเกณฑ์ทหารหญิงไปก่อนหน้านี้แล้วผู้นำเดนมาร์กยังประกาศแผนเพิ่มงบกองทัพเกือบ $6,000 ล้านหรือ กว่า 200,000 ล้านบาทภายในระยะเวลา5 ปีคื
คือจาก 1.4% ของ GDP เพิ่มเป็น 2% เพื่อให้ได้ตามเป้าที่นาโต้กำหนดปีที่แล้วกองทัพเดนมาร์กมีทหารประจำการอยู่ราว 4,700 นายเป็นทหารหญิง 25% การบังคับเกณฑ์ทหารหญิงจะช่วยเพิ่มจำนวนเป็น 5,000 นายต่อปีทั้งนี้เดนมาร์กเป็นหนึ่งในประเทศที่สนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขันทั้งด้านเงินช่วยเหลือและอาวุธทันสมัยรวมทั้งช่วยฝึกนักบินยูเครนด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ